ก็โอเคครับกราบสวัสดีนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง X มาเช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ยครับผมมาเจอโหมดใหม่นะครับวันนี้ GM เปิดให้เล่นนะ7 วันนะผมโหมดทะเลทรายนั่นเองเดี๋ยวเราลองไปดูในแมปกันเลยดีกว่านะครับเปลี่ยนคู่ๆกันหน้าล็อบบี้ยังเป็นอันนี้เลยหิมะเนี่ยผมคิดว่าแผนที่น่าจะมีเพิ่มมาอีกเยอะเลยนะเดี๋ยวเราต้องรอการอัปเดตนะช่วยอัปเดตนะครับผมเนี่ยแผนที่นะกว้างมากฮะถ้ามันมาแบบเต็มแผนที่นะเนี่ยมาตามเนี่ยผมว่าหลายคนก็น่าจะได้เล่นกันแล้วนะแผนที่เนี้ยมาเราไม่มีอะไรพูดมากนะเราจะลงมาฆ่าคนอย่างเดียวฮะด้านหน้ามี1 ตัวนะครับผมโอ้บ้านดีไซน์บ้านก็เปลี่ยนมันเป็นดีไซน์แปลกๆนะครับผมที่เห็นมันลงด้านหน้านะมันไปไหนตัวหนึ่งวะนี่วงเปลี่ยนใหม่ด้วยนะดูไม่ใช่วงเนี่ยเขาเรียกอะไรกำแพงวะคิดเราจะวิ่งดูพื้นที่นะนี่ครับดูถนนดูภาพสิสวยมากเลยฮะนี่ยังไม่ได้เปิดแบบกราฟิกสูงนะผมเปิดแบบมาตรฐานปานกลางกระจอกนะฮะดูครับดูเมืองต่างๆนะคือสวยมากครับเฮ้ยเสียงอะไรวะเจอแล้วแตก1ครับผมก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงอะไรนะครับขวามีตัวนะโอ้ผมชอบดีไซน์บ้านใหม่ๆนะสวยดีขึ้นได้ปะวะแตก1ครับเฮ้ย
นยิงจากไหนวะเนี่ยเจอละวงเริ่มบีบแล้วนะครับคนในแมปก็จะมีประมาณ20 คนนะก็ผมก็ยังไม่ได้สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลยนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับผมหลายคนอาจจะว่ายังไม่ได้ดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโอเคผมเจอคนอีกแล้วโอเคเจออีกคนละเราต้องวิ่งหายากันนะครับผมคิดว่าป้อมนี้มันดูใหญ่ขึ้นนะป้อมมันดูใหญ่ขึ้นจริงด้วยนะครับท่านผู้ชมโอเคมีการยิงละนี่ฮะป้อมมันดูใหญ่ขึ้นนะโอ้ยวงแรงครับโอ้โหก็โอเคครับขอจบการรีวิวแล้วก็เล่นห้องนี้ไปเพียงเท่านี้นะผมว่าแพทหน้านะจะแบบมีการอัปเดตเยอะกว่านี้นะครับผมแล้วก็โหมดนี้นะเกมเปิดให้เล่นอยู่แค่7 วันเท่านั้นนะก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับผมบ๊ายบาย